สวัสดีครับมาชมวิธีการติดตั้งและตั้งค่า Tuya Smart Breaker รุ่นจอ LCD นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับเทียบกันตัวทางซ้ายเป็นทองโกขนาด1ดินส่วนตัว Smart Life LCD ขนาด2ดินนะครับจอ LCD ค่อนข้างดูโอเคคนนิยมส่วนทางซ้ายเนี่ยผมก็จะติดตั้งเช่นเดียวกันคลิปนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัวทางขวานะครับก็ลองใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์เป็นขาออกนะครับเป็นไฟ AC จากโซลาร์เซลล์มาที่บ้านส่วนการติดตั้งก็ด้านบนเป็นไฟขาเข้าครับ in ทั้ง L และ N นะครับแล้วก็ out ด้านล่างเป็นทั้ง L และ N เช่นเดียวกันก็เหมือนเบรกเกอร์ทั่วไปครับแต่จะมีความสามารถในการตั้งค่าผ่าน Wi-Fi ได้ขั้นตอนการเชื่อมต่อเบรกเกอร์ Tuya Wi-Fi แบบ LED ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับเขาบอกว่าให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้แบบนี้นะให้ดาวน์โหลดแอปซึ่งแอปก็จะเป็น Smart Life ผมเชื่อว่าหลายๆท่านใช้อยู่แล้วนะครับเปิดแอป Smart Life ขึ้นมาเตรียมพร้อมการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับให้คุณกดปุ่มที่3นะครับจะเป็นปุ่มดาวแล้วก็ Distribution Network นะครับตัวนี้นะที่3กดค้างไว้5วินาทีนะครับตอนนี้ไฟ Wi-Fi กระพริบรัวนะครับสังเกตดูนะกระพริบรัวมากๆหลังจากนั้นให้คุณเข้ามาที่แอป Smart Life ครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ Add Device โอเคเขามาเองนะเหมือนมี Bluetooth Edge เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่เจอก็ให้เข้ามาที่ด้านพลังงานนะครับแล้วก็ Switch Wi-Fi Module ครับแต่ว่าเขาเจอเองก็ไม่ต้องครับสักครู่เนี่ยเข้ามาเองแอดได้เลยครับแล้วก็เชื่อมต่อไปเชื่อมต่อที่เป็น Wi-Fi ก็ Wi-Fi เมื่อสักครู่เราเชื่อมต่ออยู่แล้วครับแล้วก็ถอยไปที่แอปโอเคเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับโอเคเนี่ยครับถ้าเบรกเกอร์เขาคุยกับเซิร์ฟเวอร์ของ Smart Life ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ครับกดปุ่มด้านล่างนะครับมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับปกติแล้วนี่คือหน้าจอของเขาเวลาที่เราเข้ามาดูพลังงานนะครับก็จะเห็นกระแสที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับที่วิ่งผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็กำลังไฟจะเห็นเป็นกิโลวัตต์นะครับอันนี้เขาจะปรับไปปรับมาอยู่ที่หน่วยตรงนี้นะเล็กๆตรงนี้นะครับตอนนี้กิโลวัตต์ก็คือต้องคูณพันถึงจะเป็นวัตต์ตอนนี้ก็64วัตต์นะครับความต่างศักย์ประมาณ230แล้วก็พลังงานกระแสไฟรั่วนิดหน่อยครับกระแสไฟรั่วขึ้นอยู่กับว่าโซลาร์เซลล์หรือระบบของคุณเนี่ยมีสายดินหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันนะของผมเนี่ยใส่กาวหรือไม่กาวก็ขึ้นกระแสไฟรั่วเหมือนกันแต่พอใส่กาวเนี่ยกระแสไฟรั่วจะน้อยกว่าแล้วก็กระแสไฟมันจะวิ่งลงดินหรือวิ่งลงกราวเลยนะครับเวลาที่เราเอาไขควงไปแตะถ้าเกิดเรายังไม่เดินกราวเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงแต่พอเราเดินกราวลงดินแล้วเวลาเอาไขควงไปแตะมันจะกลายเป็นไม่มีไฟนะครับนี่คือข้อดีของการเดินกราวนะครับแต่ในตัวเบรกเกอร์มันจะขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับปล่อยให้เขาขึ้นไปถ้าเกิดรู้สึกว่ามีกระแสไฟรั่วก็ปิดใช้งานก็ได้นะครับวิธีแก้ไขอาจจะไม่สุดหรือทั้งหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องแก้จุดไหนอีกเดี๋ยวขอศึกษาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการตั้งค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นการประเมินค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้นะผมจะใช้กรณีที่เป็นฉากนะครับส่วนตรงนี้คือเปิดค่าใช้จ่ายเวลาคือการตั้งค่านะครับตั้งเวลานับถอยหลังปิดตั้งเป็นตารางเวลาปิดเปิดส่วนใหญ่พอเป็นเบรกเกอร์เนี่ยเราไม่ค่อยตั้งค่าอยู่แล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับแล้วก็มีตั้งรอบเวลาเปิดปิดคือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป1เครื่อง2เครื่องอาจจะตั้งเวลาปิดเปิดได้แต่พอคุณเอาไปใส่เป็นเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟให้กับห้องกับบ้านเนี่ยมันปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับนานๆปิดทีนะแล้วก็ถัดมาเรื่อง inching ก็คือนับเวลาถอยหลังปิดนะครับปกติแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น inching แต่พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาแปลแปลกๆนะเป็นปวดเมื่อยผมก็งงเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตแปลมาอีกทีหนึ่งก็ได้ดูงงๆก็ไม่ต้องสนใจนะครับตรงนี้อย่าลืมนะตรงนี้ปรับได้เลื่อนได้นะครับแล้วก็เรื่องฉากครับจุดนี้เป็นการตั้งค่านะครับบันทึกการเตือนภัยคือหลอกต่างๆที่เกิดขึ้นถ้ามีการเตือนนะครับปกติแล้วเวลาการเตือนเนี่ยครับ
เขาจะขึ้นเตือนกระแสรั่วเนี่ยรั่วตลอดเลยรั่วเล็กๆน้อยๆก็ขึ้นไม่เป็นไรครับแล้วก็ถัดมาเรื่องการตั้งค่าการเตือนปกติแล้วการตั้งค่าตรงนี้จะควบคุมได้ด้วยนะครับอย่างเช่นกระแสไฟรั่วมีการตั้งเกณฑ์ว่าถ้าเกิดว่ารั่วเกิน99มิลลิแอมป์ให้มีการแจ้งเตือนนะครับเตือนขึ้นมาในตัวอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ในระบบด้วยแอปด้วยนะครับแล้วถัดมาสวิตช์ปลุกเนี่ยมันแปลมาอีกแปลกๆอีกแล้วนะครับจริงๆแล้วหมายถึงการคอนโทรลนะถ้าคุณไปดูเมนูภาษาอังกฤษเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดว่ากระแสที่เกินเกณฑ์จะคอนโทรลด้วยหมายความว่าให้ตัดไฟหรือปิดเบรกเกอร์นั่นเองนะครับเป็นการทริปของเบรกเกอร์ซึ่งผมปิดผมไม่ใช้เพราะว่าของผมเนี่ยมันกระแสมันรั่วออกมาอยู่แล้วถึงแม้ว่าผมจะเดินกาวผมเช็คไฟแล้วสายเอ็นไม่มีไฟแน่นอนแต่ระบบมันยังดีเทคอยู่ผมก็เลยปิดใช้งานไปไม่เปิดใช้งานเพราะว่าถ้าเปิดเนี่ยมันจะทิปนะครับตัวนี้ก็แปลกๆเหมือนกันผมยังหาสาเหตุอยู่ผมไม่แน่ใจว่าต้องไปเดินกาวตรงไหนผมเดินกาวทั้งโซลาร์ชาร์จเจอร์ทั้งแผงทั้งระบบอื่นๆด้วยก็ไม่หายครับตัวนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับถัดมาเรื่องอุณหภูมิสูงเกิน55ให้ตัดไฟนะครับจริงๆก็ไม่ต้องตัดก็ได้หรือตัดก็ได้แล้วแต่คุณถัดมาถ้ากระแสไฟที่จ่ายเกิน50แอมป์ให้ตัดไฟถ้าแรงดันเกิน270ให้ตัดไฟแล้วก็ถ้าตรวจพบในส่วนของแรงดันต่ำกว่า180ให้ตัดไฟเนี่ยครับอันนี้คือการตัดไฟหมดเลยว่าจะเปิดการตัดไฟหรือเปล่าของแต่ละค่าที่ detect เกินค่า threshold ที่ตั้งเอาไว้นะครับเขาให้ตัดไฟให้เรียบร้อยกลายเป็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ดับนะครับถ้าเกิดคุณตั้งแบบนี้หรือคุณไม่อยากให้ดับคุณก็แค่ detect แต่ไม่ต้องตัดไฟนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยปิดไปก็ได้นะครับแล้วก็ detect เกิน50แอมป์ก็ให้แจ้งเตือนแต่ไม่ต้องตัดไฟนะครับประมาณนี้เพื่อความปลอดภัยของเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยที่แท้จริงก็คือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าดีกว่าแต่ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถัดมาRecoding ก็คือเวลาที่ระบบมันตัดแล้วเนี่ยให้กลับมาเชื่อมต่อใช้งานอัตโนมัตินะครับแล้วก็เปิดใช้งาน Recoding เป็นการเปิดใช้งานกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเวลาเชื่อมต่อก็หลังจากที่ดับไป30วินาทีนะครับส่วนรหัสผ่านตรงนี้เป็นรหัสผ่านของการเข้าไปตั้งค่าใช้จ่ายพลังงานค่าใช้จ่ายเงินคิดเงินอะไรประมาณนี้นะครับอยู่หน้าแรกนะแล้วก็ Relay Power On หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าระบบตัดไฟแล้วหรือระบบไฟ AC เนี่ยมันดับไปแล้วมันเปิดขึ้นมาแล้วสถานะของเบรกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ในสถานะเปิดหรือปิดหรือเป็น Rim Member ล่าสุดนะครับสถานะล่าสุดที่ไฟดับเนี่ยเขาเป็นสเตจไหนก็จะกลับมาสเตจนั้นจริงๆผมก็เป็น Power On ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆไฟดับไฟ AC หายไปแล้วกลับมาก็เปิดตลอดเวลานะครับก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็ใช้งานพื้นๆแค่นี้แหละเพราะว่าเขาเป็นแค่เบรกเกอร์ผมก็เอามาเพื่อที่จะดูพลังงานดูโวลต์ดูกระแสผ่านมือถือมีการเตือนได้เห็นความเคลื่อนไหวใช้งานพลังงานอะไรอยู่หรือเปล่าประมาณนั้นผมเอามาใช้ร่วมกับไฟขาเข้าโซลาร์ชาร์จเจอร์ซึ่งเป็นสมาร์ทปลั๊กนะครับสมาร์ทปลั๊กก็จะวัดพลังงานได้เหมือนกันมีการใช้ไฟบ้านหรือเปล่าตอนนี้โวลต์ของบ้านอยู่ประมาณนี้มีการใช้ไฟบ้านร่วมด้วยซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีการใช้ไฟบ้านเพื่อจ่ายสำรองไฟให้กับโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าพลังงานที่มาจากขาเข้าจากไฟบ้านเข้าสู่โซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้ผมใช้ร่วมกันเฉยๆส่วนตัวนี้ผมก็เอามาควบคุมการจ่ายไฟจากระบบโซลาร์เซลล์เข้าบ้านมีการวัดว่าใช้พลังงานตลอดเวลาจริงๆไม่ได้ใช้เยอะครับใช้แค่ประมาณ65วัตต์นะครับมากสุดก็ประมาณ150วัตต์ขึ้นลงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับอื่นๆการตั้งค่าไม่ได้จำเป็นต้องมีอะไรครับเราเอาไว้มอนิเตอร์ค่าต่างๆเท่านั้นเองนะครับส่วนค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเข้าไปอาจจะมีดับได้เพราะว่าเรามีการใช้งานพลังงานเกินค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้งานเลยนะครับส่วนอื่นๆการตั้งค่าตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้ตรงนี้คือเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบมีการตั้งค่าแจ้งเตือนซึ่งปกติแล้วการตั้งค่าอื่นๆพวกนี้ไม่ได้ใช้เราตั้งค่าผ่านแอปก็พอมีออฟไลน์ notification ถ้าออฟไลน์ให้แจ้งด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็มีเท่านี้ส่วนการติดตั้งอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เองตามที่ผมอธิบายไปการใช้งานก็ต่อ Wi-Fi ได้ถือว่าเป็นใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้กับ Wi-Fi 2.4 ได้อย่างเดียวนะก็เอามาเพื่อความสะดวกนะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ